เตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับผมอาการเสียนะครับผมไฟเข้าปกตินะครับไอน้ำไม่ออกนะครับผมเราจะทำการเติมน้ำในแทงน้ำนะครับผมพอประมาณนะครับเพื่อใช้สำหรับรองเครื่องนะครับผมทำการเสียบปลั๊กนะครับผมเปิดสวิตช์พาวเวอร์นะครับผมหม้อต้มจะทำการต้มน้ำนะครับผมเปิดเครื่องได้ประมาณ2นาทีนะครับผมไม่ได้ยินเสียงปั๊มน้ำสูบน้ำเลยนะครับผมปกติน่าจะมีการสูบน้ำเข้าในส่วนของตัวหม้อต้มแล้วนะครับผมไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานหยุดกระพริบนะครับผมเราจะทำการกดสวิตช์จ่ายไอ้น้ำนะครับผมไม่ได้ยินเสียงวาล์วน้ำทำงานเลยนะครับผมจะทำการปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วถอดปลั๊กครับผมหลักการทำงานเบื้องต้นของเตารีดนะครับผมเมื่อเราเสียบปลั๊กไฟนะครับผมและกดปุ่ม power นะครับผมบอร์ดจะสั่งคอนโทรลในส่วนของตัว DD นะครับผมเพื่อจ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับสูง220 โวลต์ AC นะครับผมอีกส่วนหนึ่งจะสั่งงานคอนโทรลไปยัง DD นะครับผมจ่ายไฟให้กับตัวฮีตเตอร์หน้าเตานะครับผม220 โวลต์ AC นะครับผมจากนั้นอุณหภูมิที่ตัวหม้อต้มก็จะสูงขึ้นนะครับผมตัวเซนเซอร์ NTC นะครับผมที่อยู่ใต้หม้อต้มนะครับผมเมื่อเจอความร้อนนะครับผมค่าความต้านทานก็จะต่ำนะครับผมเมื่อค่าความต้านทานต่ำนะครับผมตัวบอร์ดนะครับผมรับรู้ว่าหม้อต้มร้อนนะครับผมจะสั่งจ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับผมเพื่อให้ปั๊มน้ำนะครับผมสูบน้ำเข้าไปในหม้อต้มนะครับผมแล้วหม้อต้มก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดกลายเป็นไอน้ำนะครับผมเมื่อไฟแสดงสถานะหน้าเครื่องนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมหยุดกระพริบนะครับผมเมื่อมีการกดสวิตช์จ่ายไอน้ำนะครับผมแผงควบคุมนะครับผมจะจ่ายไฟ220 โวลต์นะครับผมไปเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วนะครับผมทำให้วาล์วน้ำเปิดนะครับผมทำให้แรงดันน้ำสูงนะครับผมที่อยู่ในหม้อต้มนะครับผมสามารถไหลผ่านวาล์วน้ำนะครับผมไปตามสายท่อน้ำนะครับผมไปเจอความร้อนที่หน้าเตาทำให้ไอน้ำออกแรงมากขึ้นกว่าเดิมครับผมหลังจากที่เราลองเครื่องนะครับผมเราจะวิเคราะห์อาการเสียดังนี้นะครับ1นะครับผมไม่ได้ยินเสียงปั๊มน้ำสูบน้ำเข้าในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ2นะครับไฟแสดงสถานะการใช้งานหยุดกระพริบนะครับเรากดสวิตช์จ่ายน้ำนะครับไม่ได้ยินเสียงในส่วนของตัวอิเล็กโทรวาลวทำงานนะครับเราจะทำการซ่อมอาการที่ไม่ได้ยินเสียงปั๊มน้ำสูบน้ำก่อนครับอันดับแรกครับผมเราจะทำการวัดไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มก่อนนะครับผมตั้งมิเตอร์ไปที่ย่าน250 โวลต์ AC นะครับผมทำการเสียบปลั๊กนะครับผมจากนั้นเปิดสวิตช์นะครับผมใช้มิเตอร์วัดที่ขั้วปั๊มนะครับผมทั้ง2ขั้วนะครับผมตอนนี้มีไฟนะครับผมมาเลี้ยงปั๊มนะครับดูเข็มมิเตอร์นะครับมีไฟ220 โวลต์มาเลี้ยงนะครับผมแต่เสียงปั๊มไม่ทำงานนะครับผมในส่วนนี้ปั๊มน่าจะมีปัญหานะครับนี่คือปั๊มตัวใหม่นะครับผมที่สั่งซื้อมาจากบริษัทได้ทำการถอดปั๊มตัวเก่านะครับถอดสายนะครับที่ต่อไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มนะครับ2เส้นนะครับผมเราจะทำการถอดในส่วนของตัวแคมล็อกสายนะครับเราจะทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับผมถอดแคมล็อกสายครับผมนำไขควงแบนนะครับแย่เข้าไปในรูนะครับผมแล้วทางให้หลวมนะครับซ้ายครีมปากจิ้งจกนะครับดึงถอยหลังนะครับตัวนี้คือแคปที่เราถอดออกจากตัวหม้อต้มนะครับที่ล็อกสายปั๊มน้ำนะครับเราจะทำการพลิกเครื่องนะครับถอดในส่วนของตัวฐานปั๊มนะครับที่ล็อกอยู่กับตัวพลาสติกนะครับมี2ข้างนะครับ
ซ้ายและขวานะครับผมสายไขควงแบนนะครับดันออกนะครับเสร็จแล้วพลิกเครื่องกลับนะครับผมเราจะทำความสะอาดในส่วนของตัวเศษท่อนะครับผมที่ติดอยู่ที่ตัวหม้อต้มนะครับทางน้ำเข้านะครับเสียบสายท่อปั๊มเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มครับสายผ้าเทปนะครับผมพันในส่วนของท่อยางนะครับเพื่อรองในส่วนของตัวแคมล็อกสายนะครับผมตามภาพครับจากนั้นนะครับผมใช้ตัวครีมหนีบแคมล็อกสายนะครับให้ล็อกในส่วนของตัวท่อยางนะครับให้แน่นนะครับเพื่อป้องกันน้ำรั่วนะครับจากนั้นจัดสายให้เรียบร้อยครับงั้นคว่ำเครื่องนะครับใส่ในส่วนของตัวฐานปั๊มนะครับมี2ด้านนะครับซ้ายและขวานะครับใส่ไขควงแบนนะครับดันให้เข้าที่นะครับตามภาพครับทำการพลิกเครื่องกลับนะครับจากนั้นใส่สายในส่วนของตัวที่มาเลี้ยงปั๊มนะครับสาย2เส้นนะครับผมสีแดงและสีน้ำเงินนะครับที่จะไปมาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มนะครับผมจากนั้นเสียบปลั๊กนะครับแล้วเปิดสวิตช์นะครับเทสดูก่อนนะครับผมว่าปั๊มตัวใหม่สามารถทำงานได้หรือเปล่าครับมีเสียงดังไหมครับรอสักพักหนึ่งนะครับจะได้ยินเสียงปั๊มดังนะครับสูบน้ำนะครับผมได้ยินเสียงปั๊มทำงานแล้วนะครับผมจากนั้นจะทำการประกอบเครื่องนะครับเพื่อเทสอีกรอบหนึ่งนะครับผมใส่ท่อยางที่แทงน้ำครับและสายยางท่อน้ำย้อนกลับครับเทน้ำพอประมาณครับสายสำหรับรองเครื่องครับเสียบปลั๊กครับผมเปิดสวิตช์เครื่องครับด้านหลังนะครับจะได้ยินเสียงปั๊มทำงานนะครับสักพักหนึ่งนะครับปั๊มสามารถสูบน้ำได้นะครับมีน้ำออกนะครับผมทำการปิดเครื่องก่อนครับหมุนในส่วนของตัววาล์วปิดหม้อต้มให้เรียบร้อยครับเราจะทำการเทสเครื่องอีกรอบหนึ่งครับผมรอไฟแสดงสถานะหยุดกระพริบก่อนนะครับประมาณ 2-3 นาทีนะครับโดยประมาณครับไฟพร้อมใช้งานหยุดกระพริบนะครับผมลองกดสั่งงานดูครับเงียบเลยนะครับผมไม่ได้ยินเสียงอิเล็กโทรวาล์วทำงานเลยครับแสดงว่าวาล์วน้ำมีปัญหานะครับผมเราจะทำการซ่อมในส่วนของตัววาล์วจ่ายน้ำก่อนนะครับยกแทงน้ำขึ้นนะครับมีสาย2เส้นนะครับผมเป็นปากคีบนะครับเราจะทำการเทสในส่วนของตัวไฟมาเลี้ยงที่โซโลนอยด์วาล์วนะครับ220 โวลต์นะครับคีบเข้าไปที่ขั้วของวาล์วน้ำนะครับอิเล็กโทรวาล์วนะครับ2ขั้วนะครับตามภาพนะครับผมจากนั้นจัดสายให้เรียบร้อยนะครับผมประกอบในส่วนของตัวแทงน้ำเข้าที่เหมือนเดิมนะครับจากนั้นตั้งมิเตอร์นะครับย่าน250 โวลต์ AC นะครับนำสายนะครับผมพันที่ขามิเตอร์นะครับตามภาพนะครับผมพันทั้ง2เส้นนะครับในวางให้ห่างนะครับผมอย่าให้แตกกันนะครับทำการเสียบปลั๊กนะครับเปิดเครื่องนะครับผมรอสักพักหนึ่งนะครับผมเมื่อไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานหยุดกระพริบนะครับเราจะทำการกดสวิตช์จ่ายไอ้น้ำนะครับที่ด้ามจับนะครับดูเข็มมิเตอร์นะครับมีการกระเพื่อมนะครับผม
แสดงว่าบอร์ดสั่งงานได้นะครับทิ้งเครื่องให้หายร้อนก่อนนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วทำการระบายแรงดันไอน้ำออกจากตัวหม้อต้มนะครับก่อนจะทำการถอดซ่อมในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับถอดในส่วนของตัวสายน้ำเข้าแทงครับและท่อน้ำย้อนกลับครับผมถอดปลั๊กคีบออกจากอีกโทวาล์วนะครับ2 เส้นนะครับที่เราต่อไว้นะครับแล้วก็ถอดในส่วนของตัวไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วนะครับ2 เส้นนะครับสีแดงและสีดำนะครับแล้วก็ถอดในส่วนของตัวท่อสายท่อน้ำนะครับที่ตัววาล์วออกนะครับผมตั้งมิเตอร์ไปที่ x คูณ 10k นะครับวัดในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับ2 ขั้วนะครับตัวนี้วัดไม่ขึ้นนะครับผมตัวนี้อิเล็กโทรวาล์วนะครับคอยขาดนะครับผมคอยวาล์วขาดนะครับนี่คืออิเล็กโทรวาล์วตัวใหม่นะครับที่สั่งซื้อมาจากบริษัทนะครับเราจะทำการวัดตัวดีนะครับตัวดีขึ้นนะครับปกตินะครับถ้าตัวดีวัดต้องขึ้นนะครับเราจะทำการถอดในส่วนของตัวอิเล็กโทรวาล์วนะครับเพื่อทำการเปลี่ยนเอาตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับใช้ปัจแจนะครับผมหมุนคอยออกก่อนนะครับใช้ในส่วนของตัวครีมล็อกนะครับผมหมุนในส่วนของตัววาล์วนะครับออกนะครับผมจากนั้นสายปัจแจเลื่อนนะครับผมหมุนในส่วนของตัววาล์วนะครับผมออกจากหม้อต้มนะครับเราจะวัดเปรียบเทียบนะครับระหว่างคอยวาล์วดีนะครับกับคอยวาล์วเสียนะครับตั้งมิเตอร์ไปที่ x คูณ 10k นะครับเราจะวัดในส่วนตัวคอยวาล์วดีก่อนนะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับผมแสดงว่าดีครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าคอยวาล์วเสียนะครับเราจะนำวาล์วตัวใหม่นะครับเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับเราจะใส่กาวล็อกเกลียวก่อนนะครับผมเดี๋ยวหมุนเข้าในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับสายปัจแจเลื่อนนะครับหมุนให้เรียบร้อยครับใส่คอยวาล์วนะครับใส่แหวนแล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับใส่ซ้ายในส่วนของปัจแจนะครับผมหมุนให้แน่นนะครับจากนั้นใส่สายนะครับผมสายไฟที่คอนโทรลวาล์วนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์เซฟตี้นะครับผมเมื่อแรงดันน้ำเกินนะครับผมจะทำงานนะครับมีคราบน้ำแล้วนะครับผมลูกยางข้างในน่าจะไม่ดีนะครับถ้าเจอคราบน้ำอย่างนี้ต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวลูกยางนะครับผมเราจะทำการถอดนะครับผมข้างในนะครับตามภาพนะครับเพื่อเปลี่ยนในส่วนของตัวลูกยางครับผมเจอสปริงนะครับผมด้านในจะเป็นตัวยางตัวเก่านะครับทำการเอาออกก่อนนะครับนี่คือยางตัวเก่านะครับผมทำความสะอาดด้านในนะครับผมตรงโครงด้านในนะครับพวกคราบตะกันนะครับผมหินปูนนะครับเกาะอยู่นะครับนี่คือตัวเก่านะครับเราจะนำออกครับผมนี่คือลูกยางตัวใหม่นะครับผมเราใส่ลูกยางตัวใหม่นะครับเข้าไปในวาล์วเซฟตี้นะครับผมใส่สปริงนะครับใส่ตัวล็อกให้เรียบร้อยครับใส่ครีมหนีบนะครับผมดันเข้าล็อกให้เรียบร้อยครับใส่ไขควงแบนนะครับผมช่วยอีกรอบหนึ่งนะครับดันให้เข้าที่นะครับทำการเทสดูอีกรอบนะครับว่าสปริงทำงานได้ปกติหรือเปล่าครับลองดันดูนะครับใส่ยางครอบครับผมจากนั้นใส่ท่อน้ำครับผมที่ตัวอิเล็กโทรวาล์วนะครับ
ดันให้สุดนะครับ เสร็จแล้วซ้ายคลิปจิ้งจกนะครับและคลิปล็อกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นใส่สายน้ำนะครับตรงแท้งนะครับสายน้ำย้อนกลับนะครับใส่แท้งน้ำให้เรียบร้อยนะครับทำการควบเครื่องนะครับผมขันน็อตนะครับด้านบน1ตัวนะครับตรงกลางอีก1ตัวนะครับรวมทั้งหมดนะครับมีน็อต5ตัวนะครับเติมน้ำในแท้งน้ำนะครับเพื่อใช้สำหรับรองเครื่องนะครับเสียบปลั๊กนะครับผมเปิดสวิตช์เครื่องครับผมรอสักพักหนึ่งนะครับปั๊มน้ำจะทำงานนะครับผมเมื่อปั๊มทำงานเสร็จนะครับผมรอประมาณ 2-3 นาทีนะครับไฟแสดงสถานะผมใช้งานอยู่กับคลิปนะครับลองกดปุ่มจ่ายไอ้น้ำดูนะครับผมมีไอ้น้ำออกนะครับเอาน้ำทำงานปกตินะครับได้ยินเสียงดังแจ๊กๆนะครับผมสรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับผมอาการไอ้น้ำไม่ออกนะครับมีอะไรเสีย3ชิ้นนะครับตัวแรกคืออิเล็กโทรวาลวนะครับผมตัวนี้สาเหตุคอยวาลวขาดนะครับตัวที่2คือลูกยางนะครับผมตัวนี้ลูกยางเสื่อมสภาพนะครับแข็งนะครับตัวที่3คือปั๊มน้ำนะครับผมตัวนี้ไม่สามารถสูบน้ำเข้าในส่วนของตัวหม้อต้มได้นะครับขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม